สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เราจะไปเฮ็ดแซนด์วิชจีนายมันจะมีจีนายแล้วก็เนื้อหมูหน่อยนึงเราจะไปซอกห้วยสำหรับเฮ็ดแซนด์วิชของเราเนาะคันเราซอกจบแล้วเราจะได้เริ่มเฮ็ดเลยไปกันเลยเฮามาฮอดสถานที่ที่พวกเราจะเฮ็ดแซนด์วิชแล้วเดี๋ยวนี้เราจะกะเกียมเอาฟืนเอามีหยังมาดังไฟแล้วก็เฮ็ดซีนให้สุกแล้วก็จะเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะไฟเราก็ดังติดแล้วเนาะไฟเราจะเริ่มเห็ดให้ไฟแห้งๆให้มันได้ทานเราจะเอามาหินมาแอนไฟเอามาหินมาแอนไฟมันแห้งๆแล้วก็เขาจะคั่วซีนหมูกับจีนายโอ้ยมาหินดีว้าวมาเริ่มงานกันเลยเราจะซอยผักบัวก่อนผักบัวเขาใหญ่เขาเริ่มซอยแล้วอันนี้ซีนที่มีโอ้เอาน้ำมันใส่ว้าวอันนี้คือกระเทียมอันนี้คือผักบัวหัวแดงอ๋อกินหอมจะใจ อ
ไฟก็ลุกแห้งดีเนาะเดี๋ยวนี้ซีนกำลังจะกรอบกำลังจะได้ทานแล้วซีนกำลังจะแซ่บกลิ่นหอมก็หอมเข้ามาแล้วหอมเตะดังเลยว้าวเปลี่ยนซีนกันกะทิก็เริ่มแห้มเริ่มกรอบแล้วโอ๊ยชิดแห้มแล้วกะทิว้าวฟักโอ้โนโอ้ยโอ้มาหินแตกซะเนาะมาหินไฟมันแห้งพูดมาหินเลยแตกโอ้ซีนแฮมได้ทานอ่ะเราจะมาเอาซีนใส่กันเลยกินได้อันนี้มันเอาขี้ยางน้ำมันไว้นี่ก่อนจะใส่กับโอ้โนยางน้ำมันแซนด์วิชกินอาเราได้สุกแล้วเราจะเริ่มมากินกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดวิดีโอต่อไปมียังคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยด้านล่าง